ใครที่เตารีดหน้าดำอย่างนี้นะคะเราเปิดให้มันร้อนหน้ามันร้อนก่อนแล้วก็เอายาแก้ปวดนะคะมาถูมันก็จะออกระวังมือด้วยเพราะว่ามันร้อนออกแล้วเดี๋ยวเอาผ้าเดี๋ยวจะเอาผ้าเช็ดนี่ออกแล้วเห็นไหมทุกคนลองไปทำกันดูนะ